สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพบกับบ้านสวนสตอรี่อีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้สิพาไปเบิ่งการเฮ็ดหลอดไฟใส่หัวบ้านสวนเด้อจ้าเริ่มจากการเล้าไม้แล้วก็ตอกพุกลงไปเด้อจ้าพี่น้องเอาน็อตใส่ฝาขันใส่พุกที่เฮาตอกลงไปเมื่อกี้เด้อค่ะใส่สว่านขันน็อตให้มันติดกับเสาหัวเด้อจ้าพี่น้องหลังจากนั้นเฮาก็มาหมุนขวดใส่กับฝาเด้อจ้าหมุนใส่กันให้มันแน่นๆเด้อจ้าต่อมาเฮาก็มาต่อสายไฟใส่กันเด้อจ้าแดงเป็นบวกดำเป็นลบต่อให้มันถึกสายเด้อจ้าพี่น้องถ้าต่อบ่ถึกสายมันสิยุ่งสิยากเด้อจ้าพี่น้องไฟมันสิบ่ติดเด้อจ้าแล้วก็เอาท่อหนมาใส่ล่นไฟจักหน่อยเฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเด้อจ้าจนกว่ามันสิครบทุกเสาของเล่นสร้างก็หลายๆเด้อพี่น้องพุ่นน่ะซื้อมาให้มันได้แบบสะดวกสบายทุกอย่างหอดแนวหลอกปอกไฟพะนะบัดทีนี้เฮาก็มายิงซิลิโคนเด้อจ้าพี่น้องบ่ให้มันดิ่นเด้อให้มันแน่นๆเฮาก็ทำการติดตั้งขวดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้องบัดทีนี้เฮาสิมาทดลองไฟเบิ่งเนาะปาดพี่น้องหุงแจ้งจางปางเลยจ้านางส้มผลงานผลได้ล่า